วัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนอาจากสาวลินวันนี้สาวลินก็เดินทางเลยจะเดินทางกลับประเทศไทยบ้านเราตอนนี้ครับไปนั่งอยู่ในรถอยู่นะจ๊ะนี่พายุมาบางทีพี่น้องข้างนอกแม่ไม่เห็นยังเลยจ้ะตอนนี้เวลา5:30ที่ฟินแลนด์นะจ๊ะกำลังเดินทางกลับบ้านแล้วจ้ะอาจจะมีปัญหาคัดของในเครื่องบินเนาะจ๊ะเนาะอาจจะมีการหยุดบินชั่วคราวเพื่อจะให้แบบว่าอย่างนั้นพายุน่ะมันออกไปนะจ๊ะป้องกันความปลอดภัยของผู้โดยสารนะจ๊ะเนาะอยากจะหันกล้องไปให้ดูว่ามืดไปเบิดจากเขาไปเบิดขับรถต้องระวังนะจ๊ะอันตรายเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุอันนี้ทั้งหนาเลยจ้ะหิมะเป็นพายุนะจ๊ะแน่พอเห็นทางเลยพี่น้องเหมือนไปเบิดเลยเป็นเหมือนมันเท่ามันมั่วไปเบิดเลยค่ะขับรถก็ต้องระวังโอ้ยสั่นมากเลยบรรยากาศข้างนอกขาวเป็นหมอกเป็นยังไปเบิดพี่น้องทั้งฝ่ากับข้างล่างสีเดียวกันหมดจ้ะแน่พอเห็นยังอยู่หิมะมาพี่น้องเอ้ยมาก็มามือสาวเล่นจิกับได้บัดนี้เดินทางลำบากเลยจ้ะเครื่องบินอาจจะขัดข้องอาจจะดีเลย์ได้เนาะเครื่องอาจจะดีเลย์ได้แล้วก็อาจจะไปสายเห็นยังว่าพี่น้องมืดครึ้มเลยเนาะมืดไปเบิดเลยจ้ะปกคลุมไปเบิดหิมะมันจะเบิดฤดูมันได้พี่น้องแต่ว่ามันหลงมากสินะเป็นพายุมากสินะเฉพาะมือนี่ได้จ้ะวันอังคารมันกับบ่มีแล้วเด้มันก็ไปทางอื่นนะเฉพาะวันนี้วันเดียววันที่สาวลินเดินทางมันปะมาก็มาเหมือนคนสิกลับบ้านเนาะพี่น้องขาดขนาดเลยลูกเสียขนาดเลยพี่น้องเบิ่งไปตามถนนนนทางไปสามีขับรถไปส่งภรรยาก็นั่งไปทำคลิปไปอู้มืดมองไปเห็นยังเลยรถข้างหน้าน่ะเห็นไหมนะขาวโพลนไปหมดเลยเนาะภาพระหว่างทางมาฝากกันจะเด้อพรุ่งนี้ก็เจอกันที่ไทยแล้วทำคลิปที่ไทยมาให้ดูนะจ๊ะขับรถต้องระวังวันนี้ระวังเป็นพิเศษถนนลื่นนะพี่น้องที่มาตกลงมามันก็บ่อยู่แล้วจะมันโดนพื้นปุ๊บมันโดนถนนปุ๊บมันก็เส้นให้แบบว่าโดนก็หลอดไม่เห็นให้หลอลื่นหลอถลายได้นะจ๊ะต้องระวังต้องขับระวังร้านกาแฟร้านปั๊มจอดเติมน้ำมันแล้วก็ดื่มกาแฟเมื่อกี้ลูกพี่ทางสะดวกไปโหลดช้าๆได้พาริมงามเดินพี่เด้ออย่าไปเร็วไรเด้อสิบหอดบนเด้บรรยากาศข้างนอกแนมขาวไปเบิดจ้ะท้องฟ้าก็ข้างล่างสีเดียวกัน
ขาวไปหมดเลยเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะคลิปนี้จบแค่นี้จ้ะเดี๋ยวถ่ายมาให้ดูเรื่อยๆนะคะบ๊ายบายค่ะ